Cooking จะชวนน้องๆมาทำขนมง่ายๆอย่างแพนเค้กค่ะแต่ถ้าแพนเค้กจะเป็นแค่แผ่นกลมๆเรียบๆอย่างที่เคยเห็นก็ดูจะธรรมดาเกินไปนะเราจะตกแต่งแพนเค้กให้เป็นรูปหมีบราวน์กันไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้เราจะใช้แป้งแพนเค้กรสช็อกโกแลตนะคะตักแป้งแพนเค้กหย่อนลงไปทอดได้เลยค่ะอย่าลืมสังเกตดูฟองอากาศกันด้วยนะคะถ้าขึ้นจนเต็มแผ่นแบบนี้ก็สามารถกลับด้านได้แล้วค่ะแล้วก็ทอดต่อจนด้านที่กลับสุกค่ะเราจะทอดแพนเค้กเป็น2ขนาดนะคะก็คือขนาดเล็กแล้วก็ใหญ่นั่นเองพอทอดแพนเค้กเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนลงมือตกแต่งแล้วค่ะใช้พิมพ์วงกลมนะคะมาตัดแพนเค้กค่ะเป็น2ขนาดนะเล็กแล้วก็ใหญ่ค่ะพอเราตัดแพนเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งหน้ากันแล้วค่ะนำแพนเค้กชิ้นใหญ่วางลงไปค่ะบีบวิปครีมปาดให้เรียบสักนิดนึงแล้วก็นำแพนเค้กชิ้นเล็กมาติดเป็นหูทั้งสองข้างนำแพนเค้กชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งมาประกบค่ะวาดจมูกนะคะโดยนำวิปครีมค่ะวาดเป็นวงกลมแบบนี้เติมช็อกโกแลตสักหน่อยแล้วก็นำช็อกโกแลตชิพมาทำเป็นตาค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กๆนะคะได้ใน Kids Cooking ทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ